ก็ได้ค่ะข้าวหมูกรอบพิเศษไปแล้วค่ะต้องบอกเขาอ่ะ3 ก้อนลูกข้าวบะหมี่ธรรมดา1ก็เป็นธรรมดาข้าวสองเดี๋ยวเป็ดกรอบคนข้าวอ่ะคือเป็ดเล็กนั่งไหนนั่งหูเลยเอาข้าวหน้าเป็ดพิเศษนะครับเอาหมูพิเศษสองธรรมดาครับธรรมดาไม่มีใครอยู่เลย เข้าไปเลยตักก่อนเอาแล้วล่ะเรียบ พิเศษนะลูกคะกล่องพิเศษนะใส่กล่องเป็นกล่องละ60ค่ะอันนี้อย่างเดียวยัง60ถ้าผสมแล้ว
เกี๊ยวเป็ดเกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบนึงพ่อไปต่อ3 จานที่3 คนแล้วก็อะไรอีกด้วยเป็นอย่างเดียว 1 แดง 1 เป็นอย่างเดียว 1 แดงอย่างเดียว 1แล้วก็แดง 2แดงกรอบ1แล้วก็แดงกรอบอันไหนอ่ะอันไหนก็ได้ แต่ว่านั้นมันมีเกี๊ยวเป็นกรอบข้างหน้าถ้าเป็นธรรมดาก็สั่งเป็นธรรมดา ส่วนข้าวเป็ด 1 หมูแดง 1แล้วก็คนน่าจะลูกมีแค่หมูกรอบอะไรนะลูก